ใช้ได้ไหมครับ ได้ครับ 저는 이제 이 설교 준비를 위해서 월요일부터 이제 설교를 준비 시작합니다. ตามที่เขาจะพูดใช่ไหมครับตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปเขาจะสังเกตข้อพระคัมภีร์แล้วก็ใช้เวลาที่จะเตรียมคำเทศนา 그래서 이제 수요일까지 คือวันพุธ 다른 책을 보지 않습니다. ไม่ได้ดูหนังสืออื่นๆนะครับเฉพาะสังเกต 그 성경 본문을 가지고 계속해서 신임을 하는 것입니다. เราสู้กับข้อพระคัมภีร์ที่เลือก 그 전에 다른 책을 먼저 보게 되면 สมมติก่อนที่จะสังเกตใช่ไหมครับเราอ่านหนังสือคู่มือนะ 제가 그 본문을 창의적으로 보지 못하고 เราไม่สามารถสังเกตถูกต้องได้มักจะนะครับมีข้อมูลจากหนังสือต่าง 그 책에 영향을 받게 되어 있습니다. ๆหนังสือเล่มนั้นอิทธิพลต่อความคิดของเรา 대부분 책을 쓰신 분들은 저보다 훌륭한 분들이죠. ผู้ที่เขียนหนังสือนะมีความเข้าใจสูงกว่ามากกว่าข้าพเจ้า 그러니까 당연히 그분들이 영향을 받게 됩니다. ข้าพเจ้าจะถูกคนนั้นอิทธิพล 이런 것들이 이제 한 번, 두 번 반복하게 되면 ถ้าเรารับใช่ไหมครับการอิทธิพลจากผู้เขียนหนังสือนั้น 설교의 창의력이 떨어지게 됩니다. เราไม่สามารถจะสังเกตถูกต้องได้ 그렇기 때문에 아까 제가 A, B, C, D 목사님 이야기한 ข้า 것처럼 พเจ้ายกตัวอย่างจะมีผู้รับใช้ A B C D ใช่ไหมครับรับผลกระทบตลอด 그 설교를 끊임없이 카피하게 되는 것입니다. ผู้รับใช้มักจะปกปิดบางส่วนของคำเทศนาจากผู้รับใช้เอง 그 성도들의 입장에서 보면 แต่ในมุมมองของพี่น้องในคริสตจักร 여러 목사님들이 설교하는 것 같은데 เขาฟังคำเทศนาของสวคิดว่ามีผู้รับใช้หลายคนร่วมกันเทศนา 이상하게 듣는 이야기는 하나인 거예요. แต่เขามองว่าผู้รับใช้ของเราใช้เวลากับการเตรียมคำเทศนาถูกต้องหรือเปล่า 왜냐하면 누군가의 책이나 설교를 듣고 계속해서 카피를 하게 됩니다. เพราะว่าผู้รับใช้ของเขานั้นมักจะก๊อปปี้ใช่ไหมครับเรื่องอื่นๆจากคนอื่น 따라서 여러분들의 설교가 더 성장하려고 한다면 ใช่คำเทศนาของเรานะดีขึ้นพัฒนาขึ้นนั้น 여러분들이 성경 그 자체를 가지고 씨름을 하셔야 됩니다. เราทำเหมือนอย่างโคบใช่ไหมว่าไงปล้ำสู้กับข้อพระคัมภีร์นะตัวเอง 이렇게 해서 이제 월요일부터 이제 수요일까지 성경 본문을 가지고 씨름을 하면 คำจะปล้ำสู้นะครับสังเกตข้อพระคัมภีร์นะใช้เวลา3 วัน 여기서 이제 설교의 그 주제 또는 골격 이런 내용들이 나옵니다. เราได้นะหัวข้อบ้างหรือโครงร่างบ้าง 이제 그리고 난 다음에 이제 목요일, 금요일을 이용해서 다른 책들을 봅니다. วันพฤหัสวันศุกร์นะเริ่มอ่านหนังสือเกี่ยวข้อง 그래서 내가 발견한 내용의 객관성도 좀 검증해보고 เพื่อจะพิสูจน์ว่าสิ่งที่ตัวเองได้จากข้อพระคัมภีร์ถูกต้องไหมเปรียบเทียบกับตัวเองและผู้อื่น 또 이제 그때까지 해결되지 않은 문제들을 이제 여러 가지 책들을 통해서 이제 ขณะที่สังเกตข้อพระคัมภีร์ใช่ไหมครับเกิดคำถามแต่ตัวเองนะไม่ได้คำตอบแต่เราอ่านหนังสือเล่มอื่นน่าจะได้ครับ 이제 이렇게 해보시면 알겠지만은 เมื่อเรานะครับใช้เวลาอย่างนี้พี่น้องน่าจะนะครับเข้าใจได้ 이때쯤 되면 설교할 수 있는 자료가 풍성하게 생깁니다. ถึงวันศุกร์เป็นอะไรครับเรามีนะครับข้อมูลที่จะเขียนคำเทศนาเยอะแยะมากมาย 이제 그것을 가지고 이제 어떻게 성경을 전달할 것이라는 내용을 토요일 날 저희가 정리하게 됩니다. แล้วก็วันเสาร์นั่งเขียนคำเทศนาเป็น 이렇게 해서 이제 주일날 그 말씀을 전하게 됩니다. แล้วก็วันหนึ่งพระผู้เป็นเจ้าเอาคำเทศนาต่อหน้าที่ประชุม 그래서 이렇게 해서 여러분들이 성경을 계속 이렇게 훈련을 하시게 ทุก 됩니다. สัปดาห์ใช่ไหมครับพี่น้องใช้เวลาตามอย่างนี้พี่น้องจะพัฒนาแน่นอน 이제 시간이 지남에 따라서 여러분들이 실력이 성장하게 됩니다. ยิ่งใช้เวลาในการเตรียมคำเทศนาอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่น้องรู้ได้ว่าคำเทศนาของตนนั้นดีขึ้นพัฒนาขึ้น 대부분 저처럼 이제 나이가 든 목사들의 문제가 있습니다. มีอาจารย์นะที่มีอายุมากกว่า60นั้นมีนิสัยเป็น 목사님이 너무 뻔한 설교만 하시는 거예요. พี่น้องมาฟังสวของเขา
เทศนาธรรมดาเขาก็นั่งเคียงทำเทศนาเหมือนโสโบดา 그래서 특히 한 교회에서 20년, 30년 목회하신 목사님은 โดยเฉพาะผู้รับใช้ได้รับใช้ในคริสตจักร20 ปี 30 ปีนะครับพี่น้องรู้ 성도들이 더 이상 들을 얘기가 없어요. พี่น้องไม่อยากฟังอีกเพราะว่ารู้นะครับผู้รับใช้บอกว่าวันนี้เราจะใช้ข้อพระคัมภีร์นี้แล้วก็ตั้งหัวข้ออย่างนี้พี่น้องเขียนคำเทศนาได้เลยครับ 그러니까 성도들은 우리 목사님 빨리 은퇴 안 하시나 그만두지 않나 พี่น้องในคริสตจักรคาดหวังว่าไงสวของเราเกษียณจากนั้นเมื่อไหร่จะเกษียณ 저처럼 이제 강의 설교를 하는 사람은 แต่ผู้รับใช้ที่นะครับใช้วิธีการเหมือนอาจารย์โกชนะเทศนาเรียนอธิบาย 그 설교의 본문이 늘 새롭습니다. แต่เขามาฟังเป็นอะไรครับรู้สึกเรื่องใหม่ 아까도 어떤 목사님 저한테 อา 얘기하셨는데 จารย์รูดบอก 목사님의 그 설교 해석 방법을 한 번도 본 적이 없어요. อาจารย์รูดบอกว่าไม่เคยได้ยินนะครับวิธีการที่อาจารย์โกใช้มาก่อน 그것이 저희 교회 성도들이 느끼는 심정입니다. นี่คือความรู้สึกของพี่น้องในคริสตจักรปัจจุบันนี้เขาเรามักจะพูดกับคำจะว่า 그러니까 เราใช้ข้อพระคัมภีร์เดียวแต่เนื้อหานั้นไม่เหมือน 20년, 30년 목회를 하더라도 แม้ว่าเรารับใช้ในคริสตจักรเดียว20 ปี 30 ปีก็ตาม 목사님한테 늘 새로운 걸 배우게 되니까 แต่พี่น้องมาฟังคำเทศนาทุกครั้งเป็นอะไรครับสดใหม่ 목사님 언제 은퇴하세요 이런 얘기를 안 합니다. เขาไม่บอกกับสวว่านะครับขอเกษียณเร็วๆนะไม่พูดเลย 오히려 은퇴하지 마세요 이런 얘기를 해요. มีบางคนบอกว่าไงอย่านางเกษียณเลยรับใช้นางในคริสตจักรตลอดชีวิตก็มี 그래서 이제 목사님들이 이 강의 설교를 훈련하시게 되면 ถ้าผู้รับใช้ชนะฝึกในเรื่องนี้ 설교 사역도 풍성해지시게 พี่ 되고 น้องใช่ไหมครับมีที่พร้อมต่อพี่น้องในคริสตจักรมากขึ้น 목사님 매일 성경을 연구하시기 때문에 ทุกวันใช่ไหมครับผู้รับใช้พระเจ้าศึกษาพระคำพระเจ้า 시간이 지날수록 자꾸 목사님의 그 설교가 더 성장하게 됩니다. ยิ่งฟังคำเทศนาของผู้รับใช้ของเนี่ยดีกว่าเดิมพัฒนามากขึ้น 그러면 이제 이번에는 창세기 5장을 가지고 한번 좀 더 해볼까요? เราจะฝึกอีกครั้งนะครับพี่น้องเปิดปฐมกาลนะครับบทที่ 창세기 5장입니다. 5เปิดบทที่5นะครับ 1절부터 30 마지막 32절까지 ข้อที่1ถึง32นะครับ 여러분들 한번 성경을 보시고요. 이 본문을 가지고 여러분들 어떻게 설교하실 것인가 한번 생각을 해보시기 พี่ 바랍니다. น้องครับอ่านข้อ1ถึง31 32จะนั่งคิดในใจว่าเราจะใช้ข้อพระคัมภีร์นี้จะเทศนาอย่างไร 한번 고민해 보시고 또 저랑 같이 한번 해보겠습니다. ครับให้เวลา30 นาทีเนาะพี่น้องนะอ่านแล้วก็ลองคิดว่าจะเทศนาอย่างไร 좀 짧긴 하지만 한 10분 정도 한번 드리겠습니다. ครับมีเวลา30 นาทีครับ 5장에 도달을 했습니다. ถึงบทที่ 그 5장에서 설교를 해야 되는데 5จำเป็นต้องเทศนาตามนะครับลำดับ 누가 몇 세에 아들을 낳고 มีบุตร 몇 년 동안 살다가 죽었다. แล้วก็มีชีวิตอีกกี่ปีจึงสิ้นชีวิต 그게 이제 5장 내용이 다예요. เนื้อหาที่ปรากฏในบทที่5มักจะเป็นอย่างนี้มีบุตรจุด 여기서 ๆตาย 뭘 설교를 해야 되죠? เทศนาอย่างไรดีใช่ไหมครับปวดหัว 그 성경에 왜 이런 내용이 기록되어 있는 거죠? ทำไมนะพระเจ้าอนุญาตให้ใช่ไหมครับบันทึกรายชื่อหนังสือลำดับผม 이제 제가 여러 가지 책을 봤는데 ทำเจ้าดูหนังสือหลายเล่ม 이제 그나마 설교하는 것은 이제 에녹 이야기였습니다. มักจะกับเอาเรื่องเอโนกเทศนา 뭐 에녹이 하나님과 동행하며 살았다. เอโนกดำเนินกับพระเจ้า 그 에녹이 핵심이긴 한데 ใช่ครับเอโนกเป็นนะครับบุคคลสำคัญในบทที่ 이 성경
성경 전체에 있을 때 무슨 내용을 말하고 있는지를 알기가 นอก 어려웠어요. จากนั้นเข้าใจยากว่าทำไมให้เราอ่านนะครับปัจจุบันการบทที่ 그래서 이제 이 본문을 가지고 또 이제 실험하기 5 시작했습니다. ข้าพเจ้าล่ำสู้นะครับ 여러분들이 이제 성경을 볼 때 그 관찰하고 해석하고 적용이라는 단계를 거치는데 เราผ่าน3ขั้นตอนใช่ไหมครับสังเกตตีความและประยุกต์ใช้ 제가 이제 이 본문을 선택한 이유는 ข้าพเจ้าเลือกในวันนี้นะครับ 여러분들에게 관찰이 얼마나 중요하고 ข้าพเจ้าอยากจะเน้นเรื่องหนึ่งว่าเราสังเกตข้อพระคัมภีร์สำคัญมากเพียงไร 이 문맥이 얼마나 แล้ว 중요한가를 ก็ 좀 เรานะครับ 생각해 จ้อง 봅니다. ดูนะบริบทผิดละบทผิดละเรื่อง 그래서 이제 이 본문을 가지고 제가 이제 실험을 하기 ข้าพ 시작했습니다. เจ้าล่ำสู้นะครับด้วยบทที่ 그런데 본문의 패턴은 똑같습니다. 5มีรูปแบบเดียวกันใช่ไหมครับมีชีวิตมีอีและตาย 아담은 몇 세에 애를 낳고 몇 세를 살다가 อาดาม 죽었다. มีลูกใช่ไหมครับอายุเท่าไรมีชีวิตกี่ปีตาย 그래서 10명의 인생을 보여주고 있습니다. พระคัมภีร์นะบทที่5นะให้เราเห็นดูชีวิตทั้ง10ครับ 이 사람들은 적게 사는 나이가 아닙니다. เขามีชีวิตยาวมากเลยใช่ไหมครับ 800살, 700살 이렇게 오래 살았어요. 700 ปี800 ปี900 ปีอย่างนี้ครับ 여기서 이제 우리가 이런 생각을 해볼 수 เรา 있습니다. น่าคิดครับ 여러분들이 몇 살쯤 사시면 행복하시겠어요? พี่น้องมีชีวิตนานเท่าไหร่มีความสุขครับ 100살? 100 ปี 200살? 200 한국에 김영석이라는 교수님이 계십니다. ที่เกาหลีนะครับมีศาสตราจารย์ท่านหนึ่งนะครับอาจารย์คิม 연세대학교에서 철학과 교수를 하시다 은퇴하신 분인데 ท่านมาเกษียณนะครับก่อนหน้านั้นท่านสอนวิชาปรัชญาที่มหาวิทยาลัยยอนเซ 이분이 100살이 넘으셨어요. ปีนี้นะครับท่านมีอายุมากกว่า100 ปีครับ 그리고 그다음에 100년을 살아보니라는 책을 쓰셨습니다. ท่านเขียนหนังสือเล่มหนึ่งมีหัวข้อว่านะข้าพเจ้าดำเนินชีวิตมากกว่า100 ปีนี่เป็นหัวข้อ 이제 그러면서 이런 질문을 하십니다. ท่านถาม 오래 사는 것이 행복일까? เรามีชีวิตยืนยาวจึงมีความสุขหรือ 이렇게 이제 질문을 던지고 난 다음에 답을 하세요. ท่านถามและก็ตอบด้วย 건강하고 ถ้ามีสุขภาพแข็งแรง 생각이 แล้ว 건전하면 ก็มีนะความคิดดี 오래 사는 것이 행복일 수 있지만 มีชีวิตยืนยาวคงเป็นนะครับมีความสุข 이 둘 중에 만약에 한 개라도 없으면 ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง 오래 사는 것은 불행하다. มีชีวิตยืนยาวไม่สุขเลย 한 걸음 더 나가서 건강하고 정신이 건강한 뿐만 아니라 แล้วก็นะครับถ้าพูดต่อไปฉะนั้นแม้ว่ามีสุขภาพดีแล้วก็มีความคิดดี 누군가에게 무엇인가를 좀 베풀 수 있다면 행복하다. ถ้าเรายังช่วยเหลือผู้อื่นได้นะมีความสุขมากขึ้น 그냥 혼자만 오래 사는 것이라면 행복하지 않다. ถ้าอยู่คนเดียวตลอดอย่างนี้ไม่เป็นสุข 저희 교회에도 이제 96세가 되신 어른이 제 나이가 많으세요. คริสตจักรที่ข้าพเจ้ารับใช้ปัจจุบันเนี่ยมีพี่น้องนะครับมีอายุมากที่สุดนั้น96 ปี 근데 그 어르신이 저한테 그래요. ท่านพูดกับข้าพเจ้า 목사님 다 죽었어. อาจารย์เพื่อนตายหมดแล้ว 형제들 다 죽고 แล้วก็ไม่มีใครอยู่กับเรา 친구들 다 죽고 เพื่อนก็ตายไป 나 혼자 남았어. เหลือคนเดียว 재미 하나도 없어. ไม่สนุกเลย 그 혼자 오래 사는 건 행복하지 않아요. มีชีวิตยืนยาวแต่นะอยู่คนเดียวนั้นไม่เป็นสุข 형제도 있고 มีพี่น้อง 친구도 มี 있고 เพื่อน 몸도 แล้ว 건강하고 ก็มีสุขภาพแข็งแรง 정신도 แล้วก็ 온전해서 มีความคิดดี 이렇게 얘기하고 주거니 받거니 해야 เรา 오래 사는 พ 게 บกัน 행복해요. แล้วคุยได้มีความสุข 그냥 무조건 오래 사는 것은 행복하지 않아요. ไม่ใช่ว่าเรามีชีวิตยืนยาวเป็นสุขหรือน่าจะนะครับเครื่องหมายถาม 하나님은 창세기 5장에서 10명의 인생을 พระ 보여줍니다. เจ้าให้เราดูนะครับ
ชีวิตทั้ง10ในบทที่ 그 사람들은 800년, 700년, 막 600년 이렇게 오래 5 เรา 살았어요. ดูใช่ไหมครับอายุของเขาเป็นอะไรครับนานมากเลยใช่ไหม700 ปี 800 ปี 900 ปี 네. 그런데 그 사람이 행복했을까? 이렇게 เรา 물어보는 거예요. ถามชีวิตทั้ง10ว่าคุณมีความสุขไหม 아담에 대해서 뭘 알고 계세요? ที่น้องถามอาดัมเขาตอบอย่างไรครับมีความสุขไหม 셋에 대해서 뭘 알고 계세요? แซนตอบอย่างไรครับ 에노스에 대해서는 뭘 알고 หรือ 계십니까? รังแอนโน 이분들이 그렇게 오랜 세월을 แม้ 살았지만 ว่าเขามีชีวิตยืนยาว 세월이 한참 지나고 나서 그 사람들을 바라보니까 เวลาที่เราดูนะครับคนเหล่านั้น 두 가지만 남아요. เราเจอ2 คำเท่านั้นครับ 몇 세에 자식을 낳아서 มีบุตร 자식을 쭉 낳다가 มีบุตรหลายคน 몇 세에 죽었다. ในที่สุดจบตายเหลือ2 คำครับ 다 똑같다는 거예요. เหมือนกันใช่ไหมครับชีวิตทั้ง10นั้นเหมือนกันหมดนะมี2 คำสรุปฉะนั้นมีชีวิตมีบุตรสิ้นชีวิต 제가 본문을 갖고 계속 실험하는 동안에 이게 눈에 보이기 시작했습니다. ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังสู้โดยใช้บทที่ 5 มักจะเห็น2 คำ 그래서 여기다가 하나를 더 붙였습니다. ก็เลยเพิ่มอีกเรื่องหนึ่ง 우리 집에 바둑이가 있는데 ข้าพเจ้าเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งว่าในบ้านของเรามีหมาตัวหนึ่ง 1년이 지나서 새끼를 낳기 시작하더니만 เราเลี้ยงหมาตัวนั้น1 ปีโตมามันนะครับมีลูก10 ตัว 우리 집에서 10년 동안 살다가 새끼 낳다 죽었다. อยู่กับเราอีก10 ปีแล้วตาย 그 바둑이하고 아담이 뭐가 달라요? หมากับอาดัมมีความแตกต่างอย่างไร 인생이라는 게 대단해 보이는 것 같아도 เราดูชีวิตว่ามีความใบบ้างใช่ไหมครับ 하나님의 관점에서 멀리서 바라보면 แต่พระเจ้านะครับดูนะครับมนุษย์กับหมา 인생은 낳고 죽는 것 외에는 아무것도 없다는 거예요. ชีวิตของมนุษย์เป็นอะไรครับมีบุตรตาย 그래서 시편 기자가 이런 고백을 합니다. ผู้เขียนพระธรรมสดุดีกล่าวว่าไงครับ 사람이 존귀하지만 แม้ว่ามนุษย์เป็นผู้มีเกียรติ 장구 영원히 살지 못하며 ไม่สามารถอายุเป็นนิจได้ 멸망하는 짐승과 같도다. เป็นเหมือนนักสัตว์ที่พินาศไป 그게 시편 기자의 고백이에요. นี่คือคำสรุปของผู้บันทึกพระธรรมสดุดีนะครับ 제가 이 본문을 설교하면서 성도들에게 그 얘기를 합니다. ข้าพเจ้าเอาบทที่ 5 เทศนาใช่ไหมครับพูดกับพี่น้องในคริสตจักร 여러분 인생의 의미가 무엇입니까? ความหมายนะในชีวิตของคุณคืออะไร 어떻게 사는 것이 인생을 행복하게 산다고 เรา 생각합니까? ดำเนินชีวิตอย่างไรให้ชีวิตของเรามีความหมายและก็มีความสุข 많은 사람들이 특별한 인생을 살려고 노력을 하지만 มนุษย์ส่วนใหญ่ว่าไงตั้งใจอยากจะดำเนินชีวิตอย่างพิเศษใช่ไหมครับ 오랜 세월이 지나고 나면 다 별볼일 없는 인생입니다. แต่ใกล้จะตายนั่นน่ะเราย้อนกลับตัวชีวิตของตนนั้นน่ะไม่มีความแตกต่างเท่าไหร่ 물론 제가 이제 설교를 할 때는 แต่เมื่อข้าพเจ้าเทศนา 여기에는 이제 알렉산더 이야기를 하기도 하고 เอาเรื่องนะมหาราชอเล็กซานเดอร์ 이 성경에 쓰여졌던 로마 시대 이야기를 하기도 หรือ 하고 นะครับพูดถึงนะครับจักรวรรดิโรมด้วย 우리나라 역사 속에 있었던 훌륭한 인물 이야기를 합니다. แล้วก็เรื่องบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ของนะครับประเทศของเกาหลี 그러면서 그들의 인생이 얼마나 허무했는가라는 얘기를 합니다. แต่แม้ว่านายกตัวอย่างใช่ไหมครับบางคนแต่ในที่สุดเป็นอะไรครับเหมือนบ่อใช่ไหมครับหายไป 그럼 어떤 인생이 참된 인생입니까? อย่างนั้นชีวิตแบบใดเป็นชีวิตที่ดีครับ 이 10명의 인생 가운데서 독특하게 기록된 사람이 있어요. ใน10 คนใช่ไหมครับมีคนหนึ่งนั้นถูกบันทึกเป็นพิเศษ 그게 에녹입니다. แอนโน 근데 에녹은 남들처럼 몇 세에 자식을 낳기 시작했어요. แอนโนก็มีบุตรใช่ไหมครับ 그런데 맨 마지막에 죽지 않고 올라갔더라 이런 얘기가 나와요. แต่เราเห็นบ้านปลายของแอนโนไม่เหมือนอีก9 คนไม่ประสบความตายใช่ไหมครับพระเจ้ารับคนนั้นไป 근데 많은 목사님들이 에녹이 그렇게 해서 하나님과 동행했다는 얘기만 하십니다. ผู้รับใช้ส่วนใหญ่นั้นเน้นเรื่องเดียวว่าไงแอนโนดำเนินกับพระเจ้า 근데 저는 이제 본문을 관찰하면서 แต่ข้าพเจ้าเองนะสังเกตของพระเจ้า 에녹이 무드셀라를 낳기 전에는 ก่อนที่แอนโนได้เมทูเซลา
남들하고 똑같은 삶을 살았습니다. ชีวิตของเอโนกเหมือนนะอีกเก้าคน 근데 무드셀라를 낳고 난 다음에 ภายหลังเอโนกได้เมตุเสลาไป 이 300년은 뭔가 다르게 살았습니다. ระหว่าง 300 ปีใช่ไหมครับชีวิตของเอโนกไม่เหมือนอีกเก้าคน 이것이 이제 저의 눈에 들어왔습니다. ข้าพเจ้านะครับเริ่มเห็นเรื่องนั้น 왜 에녹은 무드셀라를 낳기 전에는 마음 놓고 살다가 ทำไมเอโนกดำเนินชีวิตก่อนที่ได้เมตุเสลานั้นเหมือนผู้อื่นแต่หลังได้เมตุเสลานั้นไม่เหมือนอีกเก้าคนทำไม 왜 무드셀라를 낳고 난 다음부터 다르게 살았을까? อะไรเป็นสาเหตุใช่ไหมครับข้าพเจ้านะครับสนใจ 무드셀라를 낳은 다음에 대체 무슨 변화가 생긴 것일까? ภายหลังเอโนกได้เมตุเสลาเกิดอะไรขึ้น 이제 이것을 알아보기 위해서 여러 번 성경을 읽었어요. ข้าพเจ้าจึงอ่านนะข้อพระคัมภีร์หลายรอบครับ 근데 모르겠어요. ยังไม่เข้าใจนะครับเกิดอะไรขึ้น 그래도 씨름을 합니다. แม้เป็นอย่างนั้นอย่างล่ำสู้ 그러다가 이제 하나님이 지혜를 주셔서 วันหนึ่งนะพระเจ้านะครับให้ข้าพเจ้านะรับสติปัญญาจากพ 여기 ระเจ้า 나와 있는 인물들의 이름의 뜻을 살펴보기 ข้า 시작했어요. พเจ้านะเริ่มนะครับสังเกตความหมายชื่อแต่ละคน 보통 우리가 아이들에게 이름을 지어줄 때 의미 있는 이름을 เรา 지어주지 จะตั้งชื่อ 않습니까? ใช่ไหมครับให้แก่ลูกหลานมีความหมายด้วยใช่ไหมครับ 근데 무드셀라라는 이름의 뜻은 재미있어요. เมื่อเรานะครับดูความหมายชื่อว่าเมตุเสลาสนุกมาก 네. 그 이름의 뜻이 뭐냐면 그가 죽으면 심판이 온다는 뜻입니다. มีความหมายอย่างนี้เมื่อเขาตายการพิพากษาจะมานี่เป็นความหมายชื่อว่าเมตุเสลา 그래서 이런 상상을 한번 ข้าพ 해보았습니다. เจ้าจึงจินตนาการดู 어느 날 에녹이 잠을 자다가 꿈을 วั 꿨어요. นหนึ่งเอโนกหลับสนิทแล้วก็ฝันเห็น 꿈속에 하나님이 나타나셔서 พระ 에녹에게 เจ้าปรากฏ 얘기하셨죠. ในความฝันของเอโนกแล้วตรัส 내가 이 땅을 다 심판하려고 한다. เราจะพิพากษาโลกนี้ 사람들의 인생이 너무 악하다. เพราะว่าคนนะในโลกนี้ชั่วช้ามากมาย 그래서 나는 이 땅을 심판하려고 한다. ด้วยเหตุนี้เราจำเป็นต้องพิพากษาลงโทษ 그래서 내가 너한테 아들을 줄 것이다. เราประทานลูกชายคนหนึ่งแก่เจ้า 근데 그 아들이 죽는 날 내가 이 땅을 심판할 것이다. เมื่อลูกคนนั้นตายเราจะพิพากษาโลกนี้ 이렇게 얘기를 했어요. พระเจ้าตรัสนะ 그리고 아침에 눈을 딱 떴습니다. เอโนกตื่นนะ 그런데 갑자기 부인이 아침 밥을 먹으면서 얘기하는 거예요. ตอนที่เอโนกกินข้าวกับภรรยา 여보나 임신했어요. ภรรยาบอกว่าพ่อตั้งครรภ์แล้วเข้าใจไหมครับ 사모님한테 여쭤보겠습니다. ถามนะครับส่วนภรรยาผู้รับใช้ 내가 임신한다는 것을 얼마 만에 아세요? เราล่ะตั้งครรภ์รู้ได้เดือนที่เท่าไหร่ครับประมาณทำไมล่ะผู้ชายโตอ่ะถามอะไรภรรยาผู้รับใช้กี่เดือนครับ2 ดือน두 달쯤이면 느껴진다는 거예요. 그렇죠? 네. 임신하고 바로 아는 게 아니에요. ตั้งครรภ์ปุ๊บรู้ทันทีไม่ใช่ใช่ไหมต้องนะ 임신을 하고도 본인이 모를 수 있어요. ใช่แม้เราตั้งครรภ์ใช่ไหมครับแต่ตัวเขายังไม่รู้ 그러니까 언제 임신이 되는지 본인도 몰라요. แต่ภรรยาของเอโนกก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับเขาเราตั้งครรภ์แต่ยังไม่รู้แต่เขาเพิ่งรู้ 그 에녹이 이 꿈을 꾸기 전에 ก่อนที่เอโนกนะฝันเห็น 하나님은 이미 에녹의 아내에게 임신할 수 있게 พระ 하셨죠. เจ้านั้นจะอะไรกับให้ภรรยาเอโนกตั้งครรภ์แล้ว 그리고 에녹도 모르고 아내도 모르고 เอ 있었어요. โนกไม่รู้ภรรยาก็ไม่รู้ 근데 어느 날 에녹이 꿈을 꾸고 난 วัน 다음에 หนึ่งเอโนกฝันเห็น 그 사실을 알게 됐는데 เขาเราเพิ่มรู้ 그때 에녹의 아내도 자기가 임신한 사실을 알은 거예요. ภรรยาก็บอกใช่ไหมครับรู้สึกว่าตั้งครรภ์ 이거를 대화하다가 이야기를 듣게 된 สอง 것입니다. คนใช่ไหมครับคุยกันรู้กัน 에녹이 얼마나 놀랐을까요? เอโนกน่าจะตกใจใช่ไหมครับ 그리고 이제 두 번째 궁금증이 생겼습니다. ข้าพเจ้านะครับเกิดคำถามครั้งที่สองเรื่องที่สอง 아이가 태어나서 딸이에요 그러면 ภรรยาคลอดลูกแต่บอกว่าเป็นลูกสาว 자기가 들은 얘기가 틀린 거예요. ท
ที่พระเจ้าตรัสนั้นไม่ถูกใช่ไหมครับพระเจ้าว่าไงกับเราประทานลูกชายใช่ไหมลูกชายคนนั้นตายเมื่อไรเราจะพิพากษาใช่ไหม 그래서 이제 10개월을 기다렸다가 애가 태어났는데 เอโนกรอช่วงหนึ่งในที่สุดภรรยาคลอดลูก 아들이에요 이렇게 말해요. ภรรยาบอกว่าได้ลูกชาย 여러분 에녹이 얼마나 놀랐을까요? เอโนกตกใจครั้งที่สองใช่ไหมครับ 그래서 너무 놀란 나머지 에녹은 그 아이의 이름을 무드셀라라고 지은 거예요. เอโนกได้ลูกชายแล้วตั้งชื่อตามที่พระเจ้าตรัสในความฝันว่าไงเมทูเซลา 이 아이가 죽으면 심판이 온다. ว่าไงครับเมื่อลูกชายคนที่ตายพระเจ้าจะพิพากษาโลก 그래서 무드셀라야 무드셀라야 하고 이름을 부를 때마다 이 아이가 죽으면 심판이 온다. 이 아이가 죽으면 심판이 온다. 이렇게 깨닫게 되는 거예요. ตั้งแต่ที่เอโนกตั้งชื่อว่าเมทูเซลาเมื่อใดเอโนกเรียกเมทูเซลาเมทูเซลาเขาละคิดเรื่องอะไรครับลูกคนนี้ตายพระเจ้าพิพากษา 근데 무드셀라가 언제 죽을 줄 알아요? เอโนกรู้หรือเปล่าว่าเมทูเซลาตายปีไหนไม่รู้ 아빠가 먼저 죽을까요? 아들이 먼저 죽을까요? พ่อตายก่อนหรือลูกชายตายก่อนครับพ่อเหรอส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับเดี๋ยวโพสต์ของเราที่จะกำลังจะเจริญมาสุด 그러니까는 에녹은 긴장할 수밖에 없는 เอ 거예요. โนกเครียดใช่ไหมครับมีความเครียด 이때부터 에녹의 삶이 달라지기 시작한 거죠. ตั้งแต่นั้นมาชีวิตของเอโนกของเปลี่ยน 하나님의 심판을 의식한 날부터 เพราะว่าไงครับเอโนกเริ่มคิดถึงการพิพากษาลงโทษของพระเจ้า 에녹은 다른 사람과 다른 삶을 살아갔어요. เอโนกดำเนินชีวิตไม่เหมือนผู้อื่น 그것을 하나님과 동행하는 삶이라고 พ 말합니다. ระคัมภีร์บอกว่าไงครับเอโนกดำเนินกับพระเจ้า 이 부분을 제가 성경을 공부해서 조금 더 확대해서 설교를 합니다. ข้าพเจ้านะครับขยายที่เข้าใจใช่ไหมครับแล้วเทศนา 저와 여러분의 삶을 특별하고 의미 있게 만드는 것은 อยากให้ชีวิตของคุณนะพิเศษแล้วก็มีความหมายมากกว่าชีวิตทั่วไป 하나님의 심판을 의식하면서 살아가는 것이죠. เราดำเนินชีวิตโดยคิดเรื่องอะไรการพิพากษาของพระเจ้า 그리고 그 하나님의 심판을 의식하면서 살아가는 사람은 ผู้ใดดำเนินชีวิตโดยรู้สึกว่ามีการพิพากษาของพระเจ้า 하나님과 동행하는 삶을 เขา 살고 ตั้งใจที่จะเดินกับพระเจ้าแน่นอน 그리고 이제 그 하나님과 동행하는 삶에 대한 이야기를 들려줍니다. ข้าพเจ้าใช่ไหมครับแนะนำนะชีวิตแบบใดจึงจะเดินกับพระเจ้า 그러면 정말 그런 일이 일어났을까요? เกิดเรื่องนั้นเป็นจริงไหมครับ 자, 무드셀라가 몇 살에 죽었습니까? เบซูเซลามีชีวิตยาวถึงปีที่เท่าไหร่กี่ปีครับพี่น้อง969คุณเบน60 자, 969세에 무드셀라가 죽었습니다. ใช่ครับพระคัมภีร์บอกใช่ไหมครับเบซูเซลามีชีวิตยืนยาวถึง969 ปี 자, 그러면 한번 계산을 한번 เราน่า 해보겠습니다. จะคำนวณกันนะครับ 라멕은 무드셀라 187세에 라멕을 낳았습니다. ดูมา 무드셀라가 라멕을 เบซูเซลา 낳았습니다. ใช่ไหมครับได้นามลูกชายชื่อลาเม่เมื่ออายุ187 그리고 라멕이 182세에 노아를 낳았습니다. ลาเม่มีอายุ182ได้โดอา 그러니까 노아가 태어날 때 무드셀라는 몇 살이었을까요? เมื่อโดอาเกิดในโลกเบตูเซลาอายุเท่าไหร่ครับพี่น้องช่วยกัน187บวก182เท่าไหร่ 369세입니다. 369ใช่ไหมครับ 맞죠? ถูกไหมฮะเบตูเซลามีอายุ369ปีนั้นโดอาเกิดในโลกโอเค 자, 그러면 무드셀라가 죽는 969세에 พี่น้องดูนะครับหมายเลขเนี่ยตัวเลข969เป็นปีที่เบตูเซลาตายใช่ไหมครับ 노아의 나이는 몇 살일까요? โดอาอายุเท่าไหร่ 여기서 노아가 태어났으니까 이 나이에서 요걸 빼면 되죠. นี่ 그렇죠? นะลบจากนี่ 아, 맞나요? ถูกไหม 예. 노아 그러면 아니, 이제 잠깐만. 노아가 몇 살입니까? 600세. 600 ปีใช่ไหมครับ 노아가 600세. 맞죠?
예, ถูกไหมครับ 무드셀라가 ถูกใช่ไหม 죽던 날에 노아는 600세예요. ปีที่เมตุเสลาตายโนอาห์อายุเท่าไหร่ครับ600 ปี 그럼 노아가 600세 때 무슨 일이 일어났는가를 보겠습니다. เมื่อโนอาห์มีอายุ600 ปีเกิดเหตุการณ์อะไรครับ 그 뒤로 가셔서 몇 장이죠? การท่วมโลกใช่ไหมครับ 그죠? การท่วมน้ำท่วมเกิดปีที่เท่าไหร่600 ปีอยู่ที่ไหน 7장 6절에 보세요. บทที่7ข้อที่6ครับ 성경책 바꿔가지고 7장 6절에 보면은 홍수가 땅에 있을 때 노아가 몇 살이라고요? อ่านข้อที่6บทที่7เชิญครับเมื่อน้ำท่วมแผ่นดินนั้นโนอาห์มีอายุได้600 ปีใช่ไหมครับถูกต้องเนาะ 노아가 몇 살이라고요? โนอาห์อายุเท่าไหร่ครับในปีที่เกิดน้ำท่วมโลก600 ปี 예. 무드셀라가 죽던 날 정확하게 하나님은 이 세상을 심판하신 거예요. ใช่ครับปีที่เมตุเสลาตายปีนั้นพระเจ้าพิพากษาลงโทษโลกนี้ 제가 이것을 발견했을 때 막 소름이 쫙 เป็ 끼쳤어요. นปีเดียวกันใช่ไหมครับข้าพเจ้าเข้าใจเรื่องนี้ขนลุกครับ 더 재밌는 거는 노아 600세 때 몇 월 달에 홍수가 왔는지 아세요? พี่น้องรู้หรือเปล่าครับเดือนไหนครับเกิดน้ำท่วมโลกเดือนไหนครับ 여기 성경 보세요. 몇 월 달에? ดูพระคัมภีร์หน่อยครับเดือนไหน 예. เดือนที่2ใช่ไหมครับ예, 노아 600세 됐는데 2월 달에 เดือนที่2ในปีที่600ใช่ไหมครับเกิดน้ำท่วมโลก 저는 이렇게 상상을 하면서 설교했습니다. ข้าพเจ้าจินตนาการแล้วเทศนา 무드셀라가 969세가 되는 1월 달에 เมตุเสลาน่าจะตายเดือนแรกของปีนั้น 무드셀라가 죽었고 เมตุเสลาตาย 그리고 2월 달에 เดือนที่2ปีนั้น 하나님은 홍수로 세상을 พระ 심판하셨어요. เจ้าพิพากษาโลกด้วยน้ำท่วม 하나님은 정확하게 무드셀라가 죽던 해에 세상을 심판하셨어요. ตามความหมายชื่อเมตุเสลาว่าไงเขาตายเมื่อไรพระเจ้าจะพิพากษาโลกเป็นอย่างนั้น 제가 성도들에게 이 얘기를 하면서 ข้าพเจ้าเทศนาในเรื่องนี้ครับ 하나님은 지금도 세상을 심판하십니다. ทุกวันนี้พระเจ้ากำลังพิพากษาโลกด้วย 그 하나님의 약속은 반드시 성취가 됩니다. พันธสัญญาของพระเจ้าสำเร็จแน่นอน 따라서 여러분들이 하나님의 심판을 의식하고 산다면 ถ้าธรรมิกชนปัจจุบันนี้ดำเนินชีวิตโดยรู้สึกโดยคิดการพิพากษาของพระเจ้า 이 심판을 의식하기 전과 후가 다른 삶을 살게 될 ชีวิ 것이고 ตของคุณคงเปลี่ยนแน่นอนก่อนรู้สึกเรื่องนี้กับหลังรู้สึกเรื่องนั้น 그것이 여러분들을 짐승과 다른 삶을 살게 만들 ให้ 것입니다. ชีวิตของคุณมีความแตกต่างกับสัตว์ทั้งหลายได้ 이렇게 제가 설교를 했습니다. คำจะเทศนาอย่างนั้น 그래서 그 설교의 제목을 뭐라고 만들었냐? คำจะตั้งนะครับหัวข้อในการเทศนาว่า 짐승 같은 인생, ชีวิตเหมือนสัตว์ 사람다운 인생. แล้วก็ชีวิตสมกับมนุษย์ 이렇게 해서 제가 이 본문을 설교했습니다. ข้าพเจ้าเคยเทศนานะครับอย่างนั้น 창세기 5장의 말씀이 의미가 있나요? พี่น้องฟังรู้สึกว่าไงครับบทที่5สั่งสอนเรามากมายไหมครับ 이게 이제 귀납법적 성경 공부고 강의 설교인 것입니다. นี่เป็นนะครับตัวอย่างเกี่ยวกับการเทศนาเป็นอธิบายก่อนนั้นต้องทำอะไรครับศึกษาพระคัมภีร์แบบอุปนัยใช่ไหมครับ 물론 이제 여기다 조금 더 앞뒤를 이제 설교문을 작성할 때는 좀 이렇게 장식과 꾸밈이 있습니다. นี่เป็นนะครับสาระสำคัญใช่ไหมครับแต่เมื่อเราเทศนานั้นน่าจะเพิ่มบางเรื่องนะให้พี่น้องเข้าใจง่ายขึ้น 그런데 이런 기본적인 골격을 제가 นี่เป็นโครงร่างครับ 수요일까지 연구해서 찾아내고 คำจะสังเกตนะข้อพระคัมภีร์ใช้เวลาวันจันทร์ถึงวันพุธ 목요일 금요일날 책을 보면서 조금 더 แล้ว 보충을 ก็วันพฤ 하고 หัสวันศุกร์นะดูหนังสือเกี่ยวข้องบ้างแล้วก็เพิ่มข้อมูล 이래가지고 이제 토요일쯤 되면 วันเสาร์นั้นนะ
제가 이제 설교할 재료가 풍성해져. ครับจะมีข้อมูลมากมายนะครับพร้อมที่จะเขียนคำเทศนาได้ 그래서 그 설교할 재료를 가지고 잘 전달할 수 있게끔 이제 다듬는 것만 남아요. ข้าพเจ้าจะมาเรียบเรียงนะครับเทศนา 이렇게 해서 이제 주일날 설교를 하게 แล้ว 됩니다. ก็เช้าวันแห่งพระผู้เป็นเจ้าเอาคำเทศนาเป็นไปต่อหน้าพี่น้อง 저는 여러분들이 이제 이런 그 설교 준비 방법에 한번 도전해 볼 것을 한번 도전합니다. ข้าพเจ้าอยากจะท้าทายนะครับผู้รับใช้นะขอนะครับทำแบบนี้นะครับจริงๆแล้วนะช่วงแรกนั้นค่อนข้างยากใช่ไหมครับแต่เราอดทนแล้วก็ฝึกเรื่อยๆแล้วจะได้วิธีการของต่อไป 이제 이렇게 여러분들이 설교하시게 되면 ถ้าผู้รับใช้นะครับเทศนาแบบนี้ 이제 매주 여러분의 설교를 들어오는 성도들은 พี่น้องนะที่ร่วมนมัสการทุกครั้ง 목사님의 설교에 대한 기대와 호기심을 갖습니다. เขานะครับเกิดความตื่นเต้นและก็คาดหวังในการฟังคำเทศนาจากโสม 오늘 목사님 무슨 말씀을 วันนี้ 하실까? พระใจของเราจะเป็นปันเรื่องอะไรและเป็นปันอย่างไร 기대를 가지고 เขานะครับตั้งใจฟัง 호기심을 가지고 설교를 และ 듣습니다. ก็ตื่นเต้นในการฟัง 그래서 설교에 대한 집중력이 되게 좋아지게 됩니다. พี่น้องใช่ไหมครับตั้งใจฟังนะครับ 근데 여러분들이 이제 그 주제별 설교나 아니면 다른 방법의 설교를 택하신다면 ถ้าเราเลือกวิธีการนะครับในการเทศนานะนอกจากแบบอธิบาย 저희 동서가 얘기한 것처럼 설교의 내용이 너무 뻔해요. แต่เขานั่งแล้วก็เขียนคำเทศนาได้เลย 성경 본문과 제목을 보고 나면 เขารู้ว่าวันนี้พระเจ้าพระเจ้านะเลือกก็พระคัมภีร์จากไหนแล้วก็ตั้งหัวก็อะไรเขาก็เขียนคำเทศ 아, นา 목사님이 이렇게 설교하는 거다라고 뭔가 예상이 돼요. เขานะครับคาดหวังว่าวันนี้พระเจ้าของเราเทศนาประมาณนี้ 그리고 예상대로 목사님이 설교를 하세요. ตอนที่เขาออกจากห้องนมัสการเขาพยักหน้าว่าเราคาดเดาถูกต้องแล้ว 그러면 그 설교에 대한 기대감이 사라집니다. อย่างนั้นพี่น้องในคริสตจักรนะคาดหวังคำเทศนาของโสโมได้อย่างไร 매주 교회 나오지만 뭔가 기대감이 없어요. ทุกครั้งเขาโยมรับนมัสการแต่ไม่คาดหวังในการฟังคำเทศนา 그래서 그때는 설교를 들을 준비라는 게 아니라 เขายังไม่พร้อมที่จะฟัง 그 설교가 시작되면은 잘 준비부터 합니다. เขาใช่ไหมครับเตรียมตัวที่จะหลับในการฟัง 이렇게 되면 그 교회를 새롭게 바꾸는 것이 어려워집니다. ถ้าพี่น้องเราแสดงท่าทีในการฟังคำเทศนาจากโสโบนั้นคริสตจักรนั้นเติบโตได้ไหมครับ 그리고 여러분들이 이렇게 강의 설교를 하시게 되면 แต่ถ้าผู้รับใช้พระเจ้าใช่ไหมครับเทศนาเป็นอธิบาย 성도들이 성경을 사랑하기 시작합니다. เราเห็นว่าในการพี่น้องในคริสตจักรเริ่มรักพระคำพระเจ้า 내가 성경을 많이 아는 줄 알았는데 เขาคิดว่าไงเรารู้ว่าตัวเรารู้จักเข้าใจพระคำพระเจ้ามาก 이 성경에 놀라운 보화들이 있구나. ๆแต่โสโบนั้นหาขุมทรัพย์จากข้อพระคัมภีร์เรื่อย 그 성경을 읽고 ๆเขาก็เลยตั้งใจ 그 อ่าน 성경을 แล้วก็ 묵상하고 ภาวนา 그 성경을 공부하는 일에 แล้ว 열심히 ก็นะครับเขาใช้เวลาในการศึกษาพระคำพระเจ้าด้วย 이것이 교회를 건강하게 ทำให้ 성장. คริสตจักรนั้นมีสุขภาพแข็งแรง 물론 이제 목사님들이 수고를 많이 하셔야 됩니다. แต่มีเงื่อนไขหนึ่งอะไรครับ ตัวผู้รับใช้พระเจ้าต้องใช้เวลาในการเตรียมเทศนามากกว่าเดิม 자 그러면 이제 다른 설교 방법과 조금 더 비교를 하고 보겠습니다. น่าจะเปรียบเทียบวิธีอื่นครับ 흔히 많이 하는 설교가 주제별 설교입니다. ผู้รับใช้บางท่านนั้นชอบเทศนาแต่นะครับตามหัวข้อ 보통 설교자들이 가장 많이 설교하는 ผู้ 방법입니다. รับใช้ส่วนใหญ่นะครับชอบนะครับ 이 주제별 설교를 하는 사람들은 เทศนาตามหัวข้อ 그 주제를 찾아야 합니다. เขาจะต้องหาหัวข้อก่อนใช่ไหมครับ 이번 주에 무슨 내용으로 설교해야 될지 วันแห่งพระผู้เป็นเจ้าที่จะมาถึงเราจะเทศนาเรื่องอะไรต้องหาหัวข้อก่อน 그래서 이 말에는 메인 아이디어가 딱 떠올라야 됩니다. จำเป็นต้องได้หัวข้อก่อน 근데 그게 언제 떠오를까요? พี่น้องคิดอย่างไรครับผู้รับใช้คนนั้นได้หัวข้อเกี่ยวกับการเทศนาครั้งถัดไป 그 설교를 준비해 보신 분은 압니다. พี่น้องรู้ได้ใช่ไหมครับ 그게 월요일날 탁 떠오르면 얼마나 좋아요. วันจันทร์เราได้หัวข้อเท
ดีใจใช่ไหมครับมีเวลาพอ 월요일은 안 떠올라요. วันจันทร์ยังไม่คิด 화요일이 됐는데도 안 떠올라요. วันอังคารยังไม่ได้ 수요일도 안 วัน 떠올라요. พุธยังไม่เจอ 근데 목요일이 되면 이제 초조해지기 วัน 시작해요. พฤหัสนะครับมีความเครียดขึ้นใช่ไหมครับ 완전 불안해지기 시작해요. แล้วก็รังกังวลใจด้วยนะ 그리고 이제 금요일이 됐는데 안 떠오릅니다. วันศุกร์ยังไม่ได้ 그러면 스트레스를 엄청 받기 ยัง 시작해요. ต้องมีความเครียดสูง 그래서 이게 누가 건드리면은 팍 폭발합니다. มีคนหนึ่งนะครับจู้จี้หรือเราพูดรบกวนนะมักจะโกรธใช่ไหมครับ 그러다가 이제 금요일이나 토요일이나 이제 뭐가 떠올라요. วันศุกร์หรือวันเสาร์นาได้หัวข้อ 근데 이 설교의 주제가 떠올라도 고민입니다. ไม่ว่าเราได้หัวข้อนะครับยังมีความเครียด 이 떠오르는 설교의 주제하고 어떤 본문하고 또 연결을 시켜야 됩니까? อย่างนั้นเราเอาหัวข้อที่ได้มาเชื่อมโยงกับข้อพระคัมภีร์ไหนดี 다행히 그 본문이 얼른 떠오르면 또 좋은데 ถ้าเราได้นะข้อพระคัมภีร์ที่เชื่อมโยงได้นั้นนะดีใจ 주제는 떠올랐는데 또 적합한 본문이 얼른 나오지 않는 거예요. นะได้หัวข้อแต่ยังไม่ได้นะข้อพระคัมภีร์จากพระคัมภีร์เจ้า 그러니까 그 본문 찾으려고 또 스트레스를 ต้อ 받습니다. งใช้เวลาหาข้อพระคัมภีร์เกี่ยวข้องกัน 이렇게 하다 보면은 그 본문을 연구할 새가 없어요. ถ้าเราได้หัวข้อและก็จะในการได้ข้อพระคัมภีร์ที่จะสนับสนุนอย่างนี้นั้นมีเวลาน้อยไปใช่ไหมครับไม่สามารถร่ำสู้กับข้อพระคัมภีร์ได้ 이런 일이 반복이 되다 보면 ถ้าเรานะครับใช้วิธีการนี้ต่อไป 주제를 떠올리고 เราได้หัวข้อ 성경 본문을 แล้ว 찾고 ก็หาข้อพระคัมภีร์ 그런 것이 다 목사님이 갖고 있는 범위 안에서 일을 합니다. มีความจำกัดใช่ไหมครับผู้รับใช้คนนั้นมีนะครับความปริมาณเท่าไหร่ก็เป็นอย่างนั้น 이 범위가 벗어나지 않아요. มักจะนำเอาจากความคิดความเข้าใจของเขาเอง 그런데 이렇게 3년 또는 5년 지나고 나면 ถ้าผู้รับใช้เทศนาใช่ไหมครับตามหัวข้อ3 ปี 5 ปี 목사님이 갖고 있는 그 자료가 바닥이 납니다. บทสต็อกไม่มีเลยนะแห้งไปแล้ว 그냥 바닥 끓는 소리가 나요. 빡빡빡빡. ตั้งแต่นั้นมานะครับพี่น้องมาฟังเป็นอะไรครับเป็นเรื่องนะเหมือนกัน 더 이상 목사님의 설교가 새로운 것이 없어요. พี่น้องมาฟังใช่ไหมครับไม่ได้สิ่งใหม่ 맨날 목사님이 하던 얘기 또 하시는 거예요. ผู้รับใช้ของนั้นมาพูดเป็นเหมือนวนเวียนใช่ไหมครับ 성도들도 기대감이 없고 พี่น้องนะครับไม่นะคาดหวัง 목사님 자신도 목회한 그 설교하는 게 행복하지 ผู้รับ 않습니다. ใช้นะครับไม่มีความสุขในการปฏิบัติ 그래서 많은 목사님들이 한 5년쯤 목회하고 나면 ผู้รับใช้ส่วนใหญ่รู้สึกว่านะรับใช้คริสตจักรแห่งหนึ่ง5 ปี 자꾸 교회를 떠날 생각을 했어요. เขาเริ่มหาว่าจะไปคริสตจักร 뭔가 이제 새로운 지역에 가서 ย้ายคริสตจักรไปใช่ไหมครับย้ายจากเปลี่ยน 새로운 사람하고 목회를 해야 되는 거 아닌가. เขาคิดว่าน่าจะเริ่มรับใช้ที่อื่นดีมั้ง 성도들도 그런 생각을 합니다. พี่น้องในคริสตจักรก็คิดเหมือนโสโบกัน 우리 목사님이 왜 안 떠나시는 ทำไมเราโสโบยังอยู่กับเราอ่ะ 매년을 하고 목사님 떠났습니다. เราจะไปที่อื่นดีกว่า เราอยากได้ผู้รับใช้คนใหม่ 이것이 이제 주제별 설교를 하는 사람들이 갖고 있는 딜레마인 것입니다. นี่คือนางข้อเสียนะสำหรับผู้รับใช้ที่เทศนาตามหัวข้อ 혹시 여러분들이 이런 고민을 갖고 계시다면 ถ้าผู้รับใช้ท่านใดนะครับมีความนะครับเครียดอย่างนี้ 저는 여러분들이 연속 강의 설교를 할 것을 권합니다. ครับเจ้าเองอยากจะแนะนำให้ผู้รับใช้นะครับเทศนาแบบอธิบายอย่างต่อเนื่อง 저는 처음에 젊은 시절에 เมื่อข้าพเจ้าเป็นหนุ่มกว่านี้ 실력이 너무 없었기 때문에 연속 강의 설교를 ข้าพ 했습니다. เจ้ามาเลือกนะเทศนาแบบอธิบายอย่างต่อเนื่อง 그래서 창세기 1장부터 11장까지 설교를 합니다. เทศนาใช่ไหมครับจากปฐมกาลบทที่ 1 ถึงบทที่ 11 왜냐하면 창세기 1장부터 11장이 창세기 전체의 서론이기 때문입니다. เราพูดได้ว่านะครับปฐมกาลบทที่ 1 ถึงบทที่ 11 เป็นเหมือนคำนำของพระคัมภีร์ทั้ง66 เล่ม 거기에 창조와 타락과 구원의 교리가 있기 때문에 เพราะว่าในคัมภีร์เราก็เชื่อเกี่ยวกับการสร้าง และก็แนวสร้างและความรู้ 그 다음에는 복음의 내용이 담겨 있는 로마서로 왔습니다. หลังจากนั้นครับจะเลือกนะพระธรรมโรมเพราะว่านะ
อยากจะเน้นเรื่องความรู้ 그래서 로마서 1장부터 11장까지 쭉 설교를 했습니다. ครับจะเทศนาอย่างต่อเนื่องจะตั้งแต่บทที่1ถึงบทที่ 보통 2년에서 한 3년 16 걸립니다. ใช้เวลา 2-3 ปี 그 다음에는 복음서 예수님의 이야기로 옵니다. หลังจากนั้นนะครับเลือกนะครับพระกิตติคุณเล่มนั้น 그래서 마태복음 1장부터 28장까지 쭉 แล้ว 설교합니다. ก็นะครับเทศนาตามลำดับบทที่1ถึงบทที่28ของพระธรรมมัทธิว 이렇게 해서 연속적으로 설교를 쭉 해나가고 ครับ 있습니다. จะเทศนาอย่างต่อเนื่อง 제가 이제 밀양에서 목회할 เมื่อ 때였습니다. ข้าพเจ้ารับใช้ในคริสตจักรที่สอง 그 교회가 이제 건축 문제 때문에 막 분란이 있었다 ที่เรา 그랬죠. ฟังใช่ไหมครับเกิดความขัดแย้งขณะที่เขาสร้างอาคารนมัสการหลังใหม่ 근데 제가 그 교회에 부임해서 설교를 시작을 ข้าพ 했는데 เจ้ารับเชิญไปเป็นผู้รับใช้คนใหม่ใช่ไหมครับเริ่มเทศนา 주일날 예배가 끝나고 나면 전화가 옵니다. เมื่อข้าพเจ้าเทศนาแล้วก็ได้เริ่มนมัสการพี่น้องกลับบ้านเดี๋ยวจะนะครับมีคนโทรมา 목사님 오늘 설교하신 내용 누구한테 들은 거예요? เขาถามว่าอาจารย์วันนี้อาจารย์เน้นเรื่องนี้อาจารย์ได้ยินใคร 누가 내 얘기를 목사님께 มีคน 했습니까? แจ้งให้อาจารย์รู้ก็เลยเทศนาตามอย่างนั้นหรือเปล่าเข้าใจไหมครับมีคนนั้นฟ้องหรือแจ้งก็เลยนะครับเรื่อง 왜냐하면 그분은 그 설교를 듣다가 뭔가 마음에 찔린 겁니다. คนนั้นรู้สึกเป็นอะไรครับขณะที่เขานั่งฟังคำเทศนาของอาจารย์โกเหมือนกับว่าไงครับอาจารย์โกนะฮะโจมตีเขาจริงๆแล้วเราไม่เป็นอย่างนั้นนะครับแต่เขารู้สึกอย่างนั้น 그거를 성령님이 자기한테 말했다고 생각하지 않습니다. แต่เขาเราไม่ได้คิดว่าพระวิญญาณพระเจ้าใช่ไหมช่วยเขาให้เขาสำนึก 목사님이 누군가가 내 얘기를 듣고 나를 공격했다고 생각합니다. เขาเราคิดว่าไงครับมีคนแจ้งสบเอาเรื่องนั้นเทศนาเพื่อจะโจมตีคนนั้นเป็นพิเศษเข้าใจไหมครับนี่เป็นความรู้สึกของเขา 그분들은 설교를 하나님의 말씀이라고 생각하지 않고 คนนั้นเราไม่ได้ถือว่าคำเทศนาของโสโบเป็นพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้เข้าใจอย่างนั้น 또 설교자를 하나님의 종으로 여기지 않는 เขาเราไม่ได้ยอมรับอาจารย์โกว่าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเป็นคนธรรมดา 그래서 자기 마음이 불편하면 전화를 해서 따집니다. ฟังคำเทศนาไม่สบายใจรีบโทรหา 제가 그 교회 부임에 가서 ข้าพเจ้ารับใช้ที่นั่น 한동안 주일날 저녁만 되면 늘 전화가 왔습니다. ทุกคืนนะครับวันอาทิตย์นะมีคนโทรมา 나중에는 전화 공포증이 생겼습니다. อีกไม่นานไม่อยากรับโทรศัพท์ครับ 전화 벨소리만 울려도 막 가슴이 ได้ 떨려요. ยินเสียงใช่ไหมครับก็เลยนะครับไม่อยากจะรับ 여러분 같으면 어떻게 하셔야 됩니까? ถ้าพี่น้องรับโทรศัพท์จากคนประเภทนี้เราต้องสนองอย่างไร 뭐라고 설명을 합니까? เราอธิบายอย่างไรดีครับ 제가 ยากใช่ไหมครับ 제가 처음에는 할 말이 없었습니다. ช่วงแรกข้าพเจ้าไม่สามารถอธิบายได้เลย 이 1년 동안 그냥 당할 수밖에 없었어요. ระหว่าง1 ปีแรกใช่ไหมครับเขาโทรมาข้าพเจ้าฟังอย่างเดียว 여러분 아무리 설명을 해도 불신하기 때문에 믿어주지가 ข้า 않는다. พเจ้ารู้ขับนิสัยของเขาได้ว่าโสบอกอธิบายอย่างนี้อย่างนั้นเขาเป็นอะไรครับไม่อยากฟังเลยเขาพูดอย่างเดียวใช่ไหม 근데 1년이 지났습니다. 1 ปีต่อมา 또 전화가 왔습니다. เขาโทรมา 제가 이번에 이야기를 했습니다. ข้าพเจ้าเริ่มพูด 제가 지난주에 무슨 설교를 했죠? ถามเขานะอาทิตย์ที่ผ่านมาโสบอกเอาเรื่องอะไรเทศนาครับ 그 전주에 무슨 설교를 했죠? แล้วก็สองอาทิตย์ก่อนนะ 제가 이번 주에 무슨 설교를 แล้ว 했습니다. ก็อาทิตย์นี้ข้าพเจ้าเลือกเอาพระคัมภีร์จากไหน 다음 주에 또 무슨 설교를 แล้วก็ 할까요? อาทิตย์หน้าโสบอกจะใช้ข้อพระคัมภีร์จากไหน 그때서 그분들은 아는 거예요. 제가 성경을 순서대로 하고 พี่น้อง 있다는 ใน 것을. คริสตจักรรู้กันว่าไงครับอาจารย์กรเลือกข้อพระคัมภีร์ตามลำดับเข้าใจไหมครับเทศนาอย่างต่อเนื่อง 제가 임의로 본문을 설명하지 ไม่ 않았어요. ใช่ว่าอาจารย์กรเลือกข้อพระคัมภีร์เกี่ยวกับชีวิตของเขาไม่ใช่ 순서대로 본문이 가고 있는 โส 거예요. โบจะนำเทศนาตามลำดับ 두 번째 질문을 합니다. แล้วก็ถาม 혹시 제가 한 설교 내용 중에서 성경에 있는 내 이야기를 벗어난 이야기를 한 적이 เมื่อ 있나요? อาจารย์กรเทศนาอยู่นอกพระคำพระเจ้าไหมถามเขานะครับ 아까 보여드린 것처럼 강의 설교는 เทศนาเป็นอธิบาย 성경 본문을 깊게 분석을 하고 난 다음에 สังเกตข้อพระคัมภีร์อย่างลึก 그 성경에 있는 이야기를 이야기하기 แล้ว 때문에 ก็นะครับเทศนาตามเนื้อหาในพระคัมภีร์พระเจ้า 그
그들도 성경 밖에 이야기를 하지 않았다는 것을 압니다. เขาก็รู้ดีว่าไงอาจารย์โกเทศนาภายในพระคำพระเจ้า 이렇게 두 가지 질문을 하고 나면 อาจารย์โกถามเขา 그분은 아무 말도 못합니다. เขาไม่สามารถพูดอะไรได้ เพราะว่าไงครับถูกต้องแล้ว 그렇게 해서 전화가 오지 않긴 했습니다. ข้าพเจ้าทำอย่างนั้น1 ปีใช่ไหมครับไม่มีใครโทรมาหาทำไมโจมตีเราไม่มี 밀양교에서 20년 목회를 ข้า 했는데 พเจ้ารับใช้ในคริสตจักรที่2นะนาน20 ปี 몇 년이 지난 다음에는 전화 오는 사람이 없어졌습니다. ช่วงแรกมีบางคนโทรมาแต่หลังจากนั้นเขาไม่กล้าโทรมารู้กัน 성도들이 생각을 한 것이죠. ทำให้การชมใจกับพี่น้องในคริสตจักรรู้คิดกัน 우리 목사님은 성경 이야기만 하신다. อาจารย์โกนะเทศนาตามพระคัมภีร์เท่านั้น 목사님 말씀은 성경 말씀이다. ที่อาจารย์เป็นปนัญญาจากนะพระคำพระเจ้า 그 설교가 자기 마음에 부딪힌다 하더라도 บางครั้งเขาฟังไม่สบายใจ 이것은 하나님이 나에게 하시는 เขา 말씀. เริ่มคิดว่าไงพระเจ้ากำลังเตือน 이렇게 교회의 분위기가 바뀌기 시작했습니다. บรรยากาศในคริสตจักรนะครับเปลี่ยนไปอย่างนั้น 목사의 권위가 살아나기 시작했고 แล้วก็กับข้าพเจ้านะครับมีความเป็นผู้นำเหนือพี่น้อง 설교의 권위가 살아나기 시작했고 แล้วก็นะครับมีสิทธิอำนาจในการเป็นบัตรก็มี 혹시 여러분들이 어려움을 겪고 ถ้า 있다면 ผู้รับใจท่านใดนะครับประสบเหมือนข้าพเจ้านะครับเมื่อ 20 ปีก่อน 여러분들이 연속 관계 설교를 한번 할 것을 제안합니다. น่าจะนะครับใช้วิธีการนี้นะเราเทศนาตามลำดับ 그 다음에 제가 이제 연속 관계 설교를 하게 되니까 เมื่อข้าพเจ้าเทศนาแบบอธิบายอย่างตัวเนื่อง 저는 매번 성경을 한 권씩 띄는 공부를 하게 됩니다. ข้าพเจ้าก็ศึกษานะครับพระคัมภีร์แต่ละเล่มครับ 그래서 해가 거듭하면 거듭할수록 제 실력이 성장하기 ที่เทศ 시작했어요. นาเป็นอะไรครับข้าพเจ้ามีความรอบรู้ทางด้านพระคำพระเจ้าสูงขึ้นด้วย 그래서 제 설교를 듣는 사람들은 제 설교가 늘 새롭다는 것을 깨닫습니다. ข้าพเจ้านะครับรู้ว่าพี่น้องในคริสตจักรที่กำลังฟังคำเทศนาของข้าพเจ้านะครับเขารู้สึกว่าคำเทศนาของอาจารย์ก่อนนั้นสดใหม่ตลอด 저 자신의 믿음과 영적인 실력이 성장하기 시작했습니다. แล้วก็ทำให้ความเชื่อของข้าพเจ้าก็นะครับดีขึ้น 물론 성도들의 영적 수준도 แน่ 마찬가지입니다. นอนครับความเชื่อของพี่น้องก็ดีขึ้น 사모님들은 남편의 설교를 주의 깊게 들으셔야 합니다. ขอบอกนะครับภรรยานะครับแต่ละท่านว่าขอฟังคำเทศนาของสามีที่ดีครับ 만약에 남편의 설교에 실 사람이 없고 ถ้าคำเทศนาของสามีไม่สดใส 자꾸 맨날 하던 얘기를 또 하고 ไม่สดใหม่นะครับพูดเหมือนเดิม 자꾸 바닥 긁는 소리를 하시면 แล้วก็นะครับมีความเครียดในการเตรียมคำเทศนา 남편의 설교에 위기가 올 것입니다. ขอภรรยานะครับคิดว่าคำเทศนาของสามีเป็นวิกฤต 사모님들은 평생 남편의 설교를 듣고 살아야 됩니다. เราอย่าร้างกันไม่ได้ใช่ไหมครับเราอยู่กับสามีคนเนี้ยจำเป็นต้องยอมฟังคำเทศนาตลอดชีวิตครับ 불행하게도 다른 사람의 설교를 들을 기회가 없습니다. ไม่สามารถไปฟังคำเทศนาของผู้รับใช้ผู้อื่นได้เลยใช่ไหมครับอยู่ในคริสตจักรแห่งนี้แหละ 그런데 그 남편의 설교에 사모님이 은혜를 받으십니다. อย่างนั้นครับภรรยานั้นมีความปรารถนาว่าไงขอให้สามีของเราเทศนาให้ตัวเรานะรับพระคุณก่อน 그게 가능한가요? เป็นไปได้ไหมครับ 만약 여러분들이 연속 강의 설교를 하시게 되면 ถ้าผู้รับใช้เทศนาใช่ไหมครับแบบอธิบายอย่างต่อเนื่อง 그게 가능합니다. เป็นได้ 사모님이 자기 남편의 설교를 들으면서 ขณะที่ภรรยาใช่ไหมครับฟังคำเทศนาของสามี 늘 새로운 영적 은혜를 받게 되고 ได้รับพระคุณผ่านทางคำเทศนาของสามี 그 사모님의 믿음도 점점 더 แล้วก็ทำให้ 성장하는 것을 ควา 보게 มเชื่อของภรรยาดีขึ้น 돼요. 연속 강의 설교에 또 다른 축복이 있습니다. แล้วก็มีพระคุณนะครับในเทศนาแบบอธิบายอย่างต่อเนื่อง 아까 말씀한 것처럼 주제별 설교를 하는 사람은 ผู้รับใจบางท่านชอบเทศนาตามหัวข้อ 그 주제를 찾다가 시간을 많이 소비할 수도 있습니다. ข้าเราใช้เวลาเพื่อจะได้หัวข้อใช่ไหมครับ 마음이 편안해도 주제를 찾기가 어려운데 เรามีนะใจสงบแต่หาข้อนะหัวข้อนั้นค่อนข้างยาก 스트레스를 받으면 어떻겠습니까?
ถ้าผู้รับใช้พระเจ้านะครับทำใจยากหรือเรามีความเครียดเกิดอะไรขึ้น 태국 목회자 사모님 잘 모르겠지만 ข้าพเจ้าไม่รู้นะครับสภาพของผู้รับใช้ไทย 한국 교회 목사님들은 일이 너무 많습니다. ผู้รับใช้เกาหลีนั้นมีงานเยอะนะครับ 매일 새벽기도 하시죠? จำเป็นต้องนำนะการประชุมที่ทำเช้าตรู่ทุกวัน 주일날 설교 2번 해야죠. แล้วก็ในวันแห่งพระผู้เป็นเจ้านะครับเทศนาอย่างน้อย2 รอบแล้วก็คืนวันพุธนี้ 또 금요일날 철학기도 คืนวัน 해야죠. ศุกร์นี้ 또 매일 성도들 신방하고 แล้วก็ 해야죠. ทุกวันนะเยี่ยมยามพี่น้อง 너무 많은 사역에 시달리고 있습니다. มีการรับใช้เยอะแยะนะครับ 그리고 아까 말씀드린 것처럼 막 전화로 막 스트레스를 แล้วก็มีคนโทรมาแล้วก็นะครับรบกวน 여러분 이런 복잡한 상황 속에서 어떻게 설계 주제가 떠오를 수 있겠습니까? ในสถานการณ์อย่างนี้ผู้รับใช้นะครับหาข้อหัวข้อง่ายหรือเปล่า 그러니까 이 설교 주제를 고민하다가 더 스트레스를 받는 것이죠. ผู้รับใช้คนนั้นใช่ไหมครับอยากจะหาหัวข้อมีความเครียดสูงระเบิด 근데 연속 관련 설교를 하시게 되면 แต่เราเทศนาทางแบบอธิบายอย่างต่อเนื่อง 이번 주 설교가 끝난 다음에 다음 주 본문이 정해져 있습니다. เรานะครับมีข้อพระคัมภีร์ใช่ไหมครับแต่ละอาทิตย์ใช่ไหมครับอาทิตย์นี้เราใช้บทที่5สมมติอาทิตย์หน้าเป็นอะไรครับบทที่6 그러니까 고민하지 않고 바로 성경 본문을 연구합니다. ไม่ต้องเสียเวลาใช่ไหมครับหาหัวข้อใช่ไหมครับเราเตรียมได้เลย 주제 때문에 고민하는 시간에 ไม่ต้องใช้เวลาในการหาหัวข้อ 이 사람은 계속 본문을 가지고 씨름하고 은혜를 받는 거예요. เราสู้ได้ใช่ไหมครับเรามีข้อพระคัมภีร์แล้วก็เลยนะครับเราสู้นะครับสังเกต 그래서 월요일부터 설교 준비가 가능한 것이죠. ข้าพเจ้าพูดไปแล้วใช่ไหมครับตั้งแต่วันจันทร์เราเริ่มเตรียมการเทศนาได้ 여러분 월요일부터 토요일까지 설교 준비하는 목사의 설교와 ขอพี่น้องเปรียบเทียบนะครับผู้รับใช้ท่านหนึ่งใช้เวลาในการเตรียมคำเทศนาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ 금요일날 반짝이는 그런 아이디어를 가지고 토요일날 금토 설교를 แล้ว 준비하는 ก็มี 목사를 ผู้รับใช้ 찾아냈습니다. อีกคนหนึ่งนะหาหัวข้อใช้เวลาหลายวันแล้วก็คืนวันศุกร์ได้หัวข้อแล้วเตรียม 이것이 연속 강해 설교가 주는 คำเท 축복입니다. ศนาของผู้รับใช้คนไหนมีพระคุณมากกว่า 그래서 혹시 여러분들이 특별한 이유가 없다면 ถ้าไม่มีนะครับข้อแม้ครับ 연속 강해 설교를 하실 것을 제안합니다. ขอเสนอนะครับให้ผู้รับใช้ที่นี่ใช่ไหมครับลองใช้วิธีการนี้คือเทศนาแบบอธิบายอย่างต่อเนื่อง 저희 교회에서는 지금 사도행전을 제가 설교하고 있습니다. เวลานี้นะครับเจ้าเทศนาแบบอธิบายอย่างต่อเนื่องคือพระธรรมกิจการ 사도행전 7장을 제가 설교하고 ข้า 있는데 พเจ้ากำลังเทศนานะครับอยู่ในบทที่ 지난주에 1절부터 8절까지 제가 설교하고 7 왔습니다. อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับใช้ข้อที่1ถึง7 이제 7장 9절부터가 이번 주 가서 설교하려고 แล้ 합니다. วก็อาทิตย์ที่จะมาถึงนะครับเจ้าใช้บทที่7ข้อที่9เป็นต้นไป 저는 이제 이곳에 와 있지만 ตัวข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ 계속 설교 준비를 하고 있습니다. ข้าพเจ้าใช้เวลานะนอกสอนที่นี่ใช่ไหมครับเตรียมการเทศนา 요즘은 옛날보다 좋은 것이요. ทุกวันนี้นะครับเราได้เปรียบกว่า 노트북 하나만 들고 가면 됩니다. ถือโน้ตบุ๊กนะครับเครื่องหนึ่งพอแล้วไปไหนก็ใช้ได้ใช่ไหมครับ 네, 그 노트북 안에 많은 자료가 เพราะว่า 들어있습니다. ในโน้ตบุ๊กนะมีข้อมูลเยอะแยะครับแล้วก็ใช้ Wi-Fi หน้าจอ 네, 그것을 들고 다니면서 ถือโน้ตบุ๊กไปแล้วก็ใช้ 네, 공항에서 비행기를 기다리면서 รอเครื่องบินใช่ไหมครับใช้เวลาในสนามบิน 또 비행기를 타고 오는 동안에 ในเครื่องบินเตรียม 또 여기에서 사역에서 แล้ว 짬짬이 ก็นะอ 시간에서 ยู่ที่นี่ก็เตรียมได้ 계속해서 저는 설교 준비를 ข้าพ 하셨어요. เจ้ากำลังเตรียมคำเทศนาสำหรับวันนะที่จะมาถึง 여기서 강의가 끝나고 나면 제가 토요일 날 아침에 한국에 갑니다. ข้าพเจ้านะแบ่งปันที่นี่แล้วก็กลับเกาหลีนะเช้าวันเสาร์ครับ 네, 가자마자 바로 그다음 날 แล้วก็วัน 설교를 ถัดไปนั่นนะจำเป็นต้องเทศนาใช่ไหม 그러나 이미 이제 그때 갈 때쯤 되면은 เช้าวันเสาร์นั้นนะครับ 저는 어떤 설교를 할 것인가가 대충 ข้าพ 준비가 เจ้า 되어 นั้น 있습니다. นะมีโครงร่างคำเทศนาสำหรับวันแห่งพระผู้เป็นเจ้าที่จะมาถึงนั้น 만약 여러분들이 이런 라이프 스타일을 만들게 되면 ถ้าพี่น้องมีวิถีชีวิตอย่างนี้ครับ 설교가 짐이 되는 것이 아니라 여러분에게 축복이 될 것입니다. ที่เรารู้สึกว่าการเตรียมคำเทศนาไม่ใช่ภาระหนักและก็เป็นความปรีดีได้เลย 이런 연속 강의 설교에 단점도 있습니다.
แม้ว่าเราใช้วิธีการนี้ต้องยอมรับว่ามีข้อเสียบ้างครับ 가장 큰 단점은 มีข้อเสียหนึ่ง 성경 본문을 순서대로 해가기 때문에 เรานะเทศนาตามลำดับ 가끔 어려운 본문을 만난다는 것입니다. บางครั้งเราเจอข้อพระคัมภีร์ที่เข้าใจยาก 주제를 설교를 하게 되면 แต่ถ้าเราเทศนาตามหัวข้อนั้นไม่เกี่ยวใช่ไหมครับข้ามไปได้เลย 그런 본문을 피해갈 수 있어요. เราหลีกเลี่ยงนะข้อพระคัมภีร์หรือเรื่องที่เข้าใจยากไปได้ 그런데 이제 연속하게 설교를 하게 되면 แต่เราเทศนาตามนะผิดระบบ 그런 본문을 피해가기가 어렵습니다. เรานะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยครับ 가끔씩 그런 본문을 만나는데 บางครั้งนะผู้รับใจคนนั้นอาจเจอนะครับความยากลำบาก 그러면 좀 힘이 들 때가 있습니다. บางครั้งเราต้องยอมนะครับว่าทนทุกข์ทรมาน 그래도 여러분들이 그 말씀 갖고 씨름을 하시면 แต่แม้เป็นอย่างนั้นผู้รับใจพระเจ้ากำลังสู้กับข้อพระคัมภีร์นั้น 여러분의 신앙과 믿음을 성장시킬 수 แต่ 있는 พระเจ้าเมต 좋은 ตา 기회가 ใช่ไหมครับให้เราได้นะความเชื่อเข้มแข็งขึ้น 이전에는 이렇게 연속 강의 설교를 하는 자료들이 거의 없었습니다. เมื่อก่อนนั้นไม่ค่อยมีข้อมูลเกี่ยวกับนะการเทศนาแบบอธิบายอย่างต่อเนื่อง 근데 요즘은 이런 시도를 하는 목사님들이 몇 분씩 ทุกวัน 계셔요. นี้นะครับมีผู้รับใช้บางท่านนั้นนะใช้วิธีการนี้ก็เลยได้ข้อมูลมาก 그래서 이제 그런 분들의 자료를 가지고 있다면 훨씬 더 พี่น้อง 하기가 นะ 좋습니다. น่าจะนะครับใช้ข้อมูลของผู้อื่นได้บ้าง 자, 이것이 이제 연속 강의 설교의 방법이라 할 수 นี่ 있겠습니다. เป็นนะครับวิธีการที่ข้าพเจ้ากำลังใช้นะขอเสนอให้พี่น้องนะลองทำดูกันเดซ 네. 혹시 질문 있으세요? ไม่ทราบว่ามีคำถามไหมครับอิ่มแล้วไม่ถามใช่ไหมเดี๋ยวจะทานข้าวกัน 네. 내일 또 이제 조금 더 다른 본문을 가지고 한번 해보고요. พวกนี้เราจะฝึกอีกนะครับ 이걸 가지고 어떻게 설교화시키는가 เราใช่ไหมครับใช้วิธีการนี้ในที่สุดเราจะเขียนคำเทศนาอย่างไรดี 네, 이제 그런 내용들을 좀 시범 วัน 보여드리도록 พวก 하겠습니다. นี้นะครับข้าพเจ้าจะสาธิตให้พี่น้องดูก่อน 네, 수고하셨습니다. ขอบคุณครับ